เอานะครับผมก็มาถึงมาเที่ยวสวนพึ่งนะครับสถานที่นี้คือน้ำตกก้าวโจรก็ดูแต่ในกระทู้นะครับว่าเขามีแค่6ชั้นหลังจากนี้ไปชั้นที่9หรือว่าต้องพาคนมาจริงๆแล้วไม่จริงครับมาได้ถึงชั้น9เลยเขาทำทางไว้แล้วครับแต่ก็ยอมรับว่าเหนื่อยและไกลนะน้องๆภูกระดึงเหมือนกันครับแต่ว่าขึ้นมาแล้วน้ำเย็นมากเย็นกว่าชั้น1และชั้น2นะครับเย็นกว่าเยอะเลยนะครับแล้วผมก็ให้ลูกและเมียเนี่ยครับแล้วก็ลูกน้องรออยู่ที่ชั้น2แล้วก็ผมก็เดินมาสำรวจนะครับเพราะมันไกลไม่อยากให้ลูกกับคนที่เดินทางมาด้วยเหนื่อยอยากสำรวจดูก็เหนื่อยจริงๆครับแต่พอมาถึงแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยอากาศเย็นสดชื่นแล้วชั้นที่9นี่เป็นอะไรที่สวยมากผมจะลงภาพไว้ให้ดูนะครับเดินมาคนเดียวใส่รองเท้าแบบเนี้ยนะครับใส่แตะเนี่ยครับแตะก็ถึงนะไม่จำเป็นต้องผ้าใบแต่ก็จะเดินเมื่อยหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นผ้าใบก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่บวกกับอายุผมก็อาจจะเลข3ป่ะมันก็ทำให้มันเหนื่อยขึ้นเนาะร่างกายก็สำคัญฟิตร่างกายไว้ก็ดีนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่นี่ถ้ามาต้องมาให้สุดนะครับมาให้สุดแล้วเราจะรู้ว่าเมืองไทยเนี่ยครับมันสวยงามไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกประหยัดเงินนะครับมีการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านวันนี้นะครับกลับไปทำน้ำพริกต่อโอเคนะครับสวัสดีครับ